สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่หาดเลยนะหาดนาราธิวาสโอเคมันคืออะไรอ่ะวายเนี่ยเขียนชื่อตัวเองเราดานิชดีไหนอ่ะนี่มาดูคนตกปลาเหนื่อยเว้ยนิ่งอยู่ทำไมมันมาอย่าง มันคืออะไรอ่ะในนี้มาดูพี่ๆเขาตกปลากันโหแบดตกได้กุ้งหมดเลยไปนี่เห็นไหม เอ๊ะเราเจออะไรอยู่บนนี้นะที่ไม่ใช่คนน่ะมันคือมีโคอาล่าเหรอเบนิดไม่ใช่นี่มันคือแต่มันเหมือนจริงนะดูหน้าวันนี้ ดูดีๆนะฮะมันเหมือนโอ้หนีไปแล้ว มีสิ่งที่ไม่ใช่คนกำลังเหลียวมองอาแบนิดอยู่นะมันคืออะไรนะไดโนเสาร์หรือเปล่านี่มันกำลังสูดดมกลิ่นแบนิดอยู่ไหนอะเป็นตุเอ๊ะมีไหมนะมีไหมนะมีอะไรหันหลังฮะมันคือเจ้านี้นี่เองคืออะไรมันคืออะไรนะเป็นไรฮะเอ้ยไปนิดนู้นเราไปทะเลแหวกกันไหมไปไหมไปไหมไป
มันเป็นกันยังไงหรอทะเลแหวกอ่ะ เพื่อนเป็นยังไง แบบนี้ไง ก็แบบนี้ไง แบบไหน ก็แบบว่ามันจะเป็น นี่ไง อย่างนี้ไง ก็เป็นตามรูปเลยไง ก็เป็นอย่างนี้ไง ก็คือสองฝากฝั่งประกบกัน แล้วก็แยกกัน น้ำขึ้นพอน้ำขึ้นก็จะเป็นทางเดียวกันพอน้ำลงมันก็จะเป็นทะเลแหวกรู้หรือยังนะพี่ว่าเรามีทะเลแหวกด้วยนะ แต่เราก็ไม่มีเสื้อเปลี่ยนกันแม่แวว บ้ายจบบริบูรณ์ ไปกลับบ้านกัน